เพื่อนๆคะวันนี้แอนนี่จะลองมาทำคะน้าหมูกรอบนะคะแต่ก่อนจะไปทำคะน้าหมูกรอบเราจะต้องทำหมูกรอบกันนะคะวิธีทำหมูกรอบของแอนนะคะก็จะใช้เป็นเนื้อหมู3ชั้นอย่างนี้นะคะก็อย่างนี้เลยจ้ะอันแล้วก็มาหั่นนะคะมันเป็นชิ้นใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะประมาณโลครึ่งได้มั้งคะแล้วก็มาหั่นเป็น3ชิ้นนะคะต้มหม้อเดือดค่ะนี่นะคะแล้วก็ใส่หนังหมูลงไปเลยค่ะนี่ขนาดหม้อใหญ่ๆเนาะเราจะต้มแบบนี้ไว้สัก25-30 นาทีเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คเรื่อยๆค่ะนะคะน้ำก็กำลังเดือดได้ที่นะคะเห็นไหมคะความเป็น3ชั้นของเขาก็จะพองขึ้นมานะคะอันพอดีหม้อที่ต้มมันเล็กไปหน่อยหรือว่าหมูอันเยอะก็ไม่รู้อันก็เลยขอคนก่อนต้มให้มันสุกๆก่อนเนาะเนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวหม้อก็หม้อใหญ่อยู่นะแต่ว่าหมูมันชิ้นใหญ่ไปซื้อมาทำเยอะค่ะเมนูนี้นะคะทำยังไงก็ไม่เคยพอไม่เคยอิ่มจ้ะกลับมาเช็คกันอีกรอบนึงนะคะกับการต้มหมู3ชั้นนะคะแอนนี่ว่าน่าจะสุกแล้วนะคะผ่านไป30 นาทีหมู3ชั้น4ชิ้นเบลอเลยใหญ่มากค่ะพอดีสูตรของแอนนี่นะคะไม่ได้เอานำไปตากแห้งไปผึ่งแดดให้มันแห้งนะคะแต่แอนนี่จะใช้วิธีการอบนะคะก็นำหมูนะคะที่เราต้มเสร็จนะคะตอนนี้คือจับได้แล้วนะคะมันเย็นแล้วเมื่อกี้ยังจับไม่ได้เพราะมันร้อนนะคะนี่เราก็นำมาวางใส่ภาชนะเลยค่ะเนี่ยค่ะก็ได้3ชิ้นนี้นะคะชิ้นเบลอเลยแล้วนะคะสิ่งสำคัญของแอนนี่ก็คือจะเป็นน้ำส้มสายชูนะคะโอ้โหกำลังจะหมดพอดีจะพอไหมนี่น่าจะพออยู่นะคะน้ำส้มสายชูต่อ1ชิ้นนะคะก็ราดลงไปเลยค่ะราดลงไปนะคะให้มันเข้าไปในหนังหมูอะค่ะเนาะนึกว่าจะไม่พอนะคะเกินปริมาณที่เราคาดไว้อีกตอนแรกก็นึกว่าจะไม่พอนะคะไปมาเหลือเฟือค่ะนี่นะคะทาลงไปเลยค่ะทาลงไปเลยนะคะนวดมันลงไปเลยค่ะนวดให้มันเข้าไปในหนังหมูอะค่ะประมาณนี้ค่ะแล้วก็เกลือนะคะโรยด้วยเกลือค่ะเกลืออันใช้ตัวนี้นะคะเกลือสีขาวทั่วไปโรยค่ะแล้วก็เอามือนะคะนวดให้มันเข้าลงไปในหนังนะคะหนังที่เป็นหนังที่เอามีดอันนี้ไม่ได้เอามีดผ่ามีดทำลงไปนะคะเพราะว่าเขาไปจับสำเร็จรูปมาค่ะเขาทำมาให้เลยนะคะเกลือค่ะจะใช้วิธีอบนะคะไม่พอก็ใส่เครื่องไปอีกค่ะวิธีสุดท้ายตัวเนาะแอนจะใช้เป็นวิธีอบนะคะเพื่อนๆค่ะวิธีอบไล่น้ำนะคะให้หมูแห้งให้หมูแบบให้น้ำหมูมันออกเนาะวิธีอบค่ะใส่ไมโครเวฟนี่คือหมู3ชั้นที่เราพร้อมที่จะอบนะคะสูตรของเราไม่ต้องตากไม่ต้องผึ่งนะคะใส่ไมโครเวฟเอาอบไปเลยค่ะเอาวนนะคะผ่านไปแล้วค่ะประมาณ20 นาทีกับการอบนะคะสูตรของแอนนี่นะคะคือจะไม่อบให้สุกไปเลยแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะไปอบจนให้มันเป็นหมูกรอบเลยก็ได้นะคะแต่ว่าสูตรของแอนนะคะอบแค่ให้แบบให้หนังหมูมันแห้งนะคะจากการต้มน้ำนะคะมัน dry มันแห้งเพราะว่าการทำหมูกรอบจริงๆอ่ะที่เห็นคนโบราณส่วนใหญ่เขาทำคือเขาจะเอาไปตากแห้งใช่ไหมคะแต่ว่าที่ออสเตรเลียนะคะเราไม่มีแดดค่ะวันนี้เราก็เลยต้องพึ่งวิธีนี้นะคะต้มแล้วไปอบนะคะแล้วก็นำมาใส่ภาชนะไว้ค่ะ
รอให้มันเย็นค่ะแล้วจะเอานำไปเข้าตู้เย็นอีกทีนึงนะคะพร้อมแล้วนะคะเราก็เทน้ำมันลงไปเลยเทลงไปโลดเทลงไปเลยค่ะให้มันท่วมไม้นะคะไม้เราก็จะขยับหน่อยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะพอเวลาเอาหมูลงไปนะคะมันก็จะกลับไปแน่นอยู่ที่ก้นหม้อเหมือนเดิมค่ะไม่ต้องไปกลัวว่าพอเทน้ำมันลงไปแล้วทำไมไม้มันลอยขึ้นมานะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆบ้านไหนนะคะมีตะแกรงนะคะเป็นแบบตะกร้อเป็นที่รองนะคะก็จะดีค่ะนี่แอนก็ใช้ประมาณนี้แต่เวลาเราเอาหมูลงไปนะคะมันก็น้ำหนักก็จะไปค้างอยู่ที่ไม้อยู่ดีค่ะไม่ลงไปข้างล่างนะคะเนี่ยไม่ต้องไปเกรงเลยว่าอุ้ยทำไมไม้ฉันลอยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยของแอนก็ลอยค่ะก็รอให้น้ำมันมันเดือดนะคะน้ำมันเริ่มเดือดได้ที่แล้วนะคะให้สังเกตจากเวลามันทอดไม้ตะเกียบของเราจะเอาหมูลงไปแล้วค่ะหมูลงไปก่อน1ชิ้นนี่นะคะคือแบบลงไปอย่างนี้เลยไม่ให้หนังหมูมันหม้อก็นิดเดียวเนาะหมูฉันก็ชิ้นเบ้อเร่อเลยแอนว่าแอนจะไปหั่นครึ่งดีกว่าเนาะมันจะลงใช่ไหมเต็มหม้อเลยเนี่ยนี่เห็นไหมไม้มันก็จะเป็นแบบที่ค้ำนะคะไม่ให้หมูลงไปติดก้นหม้อถ้าเมื่อไหร่ที่หนังหมูลงไปติดก้นหม้อนะคะทำให้หนังหมูเราไหม้ค่ะไม่สวยก็จะตัดกรอบหมูกรอบจี๊ดของแอนนะคะนี่น้ำมันเดือดนะจ๊ะตอนนี้แอนลดไฟลงมาที่ปานกลางค่ะไม่ได้แรงมากนะคะปานกลางค่ะไม่ได้จะเช็คดูว่าเป็นยังไงบ้างเริ่มกรอบแล้วนะคะเริ่มกรอบแล้วไม่ควรหนังหมูมันไหม้ค่ะไม่ไหม้หรอกเพราะว่าเราทำตามสูตรเดิมนะคะที่เอาไม้แอบรองพื้นก่อนใส่ตรงนี้ถ้าเพิ่มไฟนะคะน้ำมันก็จะเดือดหมูก็จะแบบโค้งพองกระดงกระเด็นนะคะไปเรื่อยๆค่ะหมูทอดหมูกรอบที่ทำหมูกรอบที่ใจก็แอนก็แบบด้านแล้วนะคะนี่คือกรอบค่ะที่ทอดได้ครึ่งทางแล้วนะคะยังต้องทอดต่อค่ะกลับด้านมาอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะไม้ก็ยังคงรองเหมือนเดิมนะคะข้างล่างเราจะไม่ยอมให้หมูเราไหม้เป็นอันเด็ดขาดค่ะเห็นไหมคะเนื้อหมูข้างบนมันก็หนังมันก็จะเสมอกันนะคะไม่ไหม้เกินก็ต่อจ้ากรอบๆนี่คือหมูกรอบปลาของมันนะคะน่าจะหั่นชิ้นใหญ่ไหมคะก็จ้าหมูกรอบเราพร้อมแล้วนะคะเราก็เอามาทำเป็นเกรฟซีดออยล์เนี่ยค่ะแล้วก็กระเทียมหั่นหยาบค่ะกระเทียมหั่นหยาบนะคะคือมันเป็นหมูกรอบที่เราทำเองนะคะมันก็จะแบบนะนิดนึงมีความภูมิใจมีความสุขกับสิ่งที่เราได้ทำนะคะแล้วที่สำคัญนะคะเราก็จะรู้เลยค่ะว่าคุณภาพนะคะแบบขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆแบบจะลองทำตามดูก็ได้นะคะเนี่ยค่ะกระเทียมนะคะร้อนแล้วนะคะอันนี้ก็จะใส่คะน้าลงไปค่ะคะน้าที่เราเตรียมไว้นะคะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนค่ะง่ายค่ะก็น้ำตาลค่ะสูตรไม่ตายตัวนะคะชูรสค่ะหรือจะใส่ยังไงก็ใส่เลยค่ะตามใจนะคะอ่า
กระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปต่อไป